เล่าไปประวัติศาสตร์จีน EP 36ตอนเจ้าตุนทุกใจพงศาวดารภายหลังจิ้นเฉินกงได้รับแต่งตั้งให้ครองแคว้นจิ้นแต่เนื่องจากจิ้นเฉินกงแทบจะเป็นคนแปลกหน้าในแคว้นจิ้นเพราะออกจากแคว้นจิ้นไปกว่า30 ปีจิ้นเฉินกงเลยปูนบำเหน็จให้ขุนนางเลื่อนชั้นกันทั่วหน้าและยังให้เจ้าตุนคงตำแหน่งเซียงกัวเช่นเดิมเพื่อเป็นเกียรติแก่เขาด้านถูอันกูนั้นขณะที่กำลังเดินทางไปตามหัวเมืองต่างๆของแคว้นจิ้นเพื่อค้นหาสาวงามเพื่อส่งมอบให้จิ้นหลินกงในระหว่างทางก็ได้ข่าวว่าจิ้นหลินกงถูกฆ่าตายแล้วบัดนี้จิ้นเฉินกงกลับมาเป็นเจ้าแคว้นจิ้นและเจ้าตุนก็ได้คืนสู่อำนาจถูอันกูจึงมีความวิตกกังวลเป็นอย่างมากเนื่องจากถูอันกูเคยเป็นศัตรูกับสกุลเจ้ามาก่อนถูอันกูเห็นว่าหากหนีไปเมืองอื่นคงไม่อาจพ้นอำนาจของเจ้าตุนไปได้ทางเลือกเดียวที่มีต้องเข้าไปยอมเข้ามอบตัวต่อเจ้าตุนและคุกเข่าอ้อนวอนขอชีวิตเจ้าตุนนั้นสมัยหนุ่มๆเป็นคนเด็ดขาดเคยสังหารศัตรูทางการเมืองยกครัวมาแล้วแต่พอเจ้าตุนแก่ตัวลงกลับใจเย็นและมีเมตตามากขึ้นพอเจ้าตุนเห็นว่าถูอันกูมาร้องขอชีวิตก็สงสารจึงบอกว่าการที่จิ้นหลินกงทำผิดพลาดส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเจ้ายุยงส่งเสริมจิ้นหลินกงความผิดนี้ใหญ่หลวงนักแต่ข้าเห็นว่าเจ้ายอมมามอบตัวต่อไปจงกลับตัวกลับใจประพฤติตนเป็นขุนนางที่ดีเสียเจ้าก็จะมีความเจริญก้าวหน้าสืบไปจากนั้นเจ้าตุนก็ปล่อยตัวถูอันกูกลับไปเจ้าฉวนเห็นเจ้าตุนพี่ชายปล่อยถูอันกูแบบง่ายๆก็เตือนเจ้าตุนว่าพี่ใหญ่เหตุใดท่านจึงปล่อยอ้ายคนโฉดเช่นนี้ให้อยู่รอดต่อไปเล่าหากวันหน้ามันคิดล้างแค้นพวกเราจะเป็นภัยไม่จบสิ้นนะเจ้าตุนได้ฟังเพราะตอบว่าตัวข้าเป็นถึงเซียงกัวอีกทั้งญาติวงศ์สกุลของเราก็ครองตำแหน่งใหญ่อยู่ทั่วแคว้นจิ้นขุนนางตัวเล็กๆอย่างถูอันโกจะทำอันตรายใดแก่ข้าได้น้องเราคิดมากเกินไปแล้วนับแต่นั้นมาอิทธิพลของสกุลเจ้าก็เพิ่มพูนมากขึ้นจิ้นเฉิงกงก็ต้องเกรงใจสกุลเจ้าและเจ้าตุนจนถึงขนาดยกลูกสาวคนหนึ่งให้เป็นภรรยาของเจ้าซัวลูกชายของเจ้าตุนและยังแต่งตั้งให้น้องชายของเจ้าตุนอย่างเจ้าขั้วและเจ้าถงขึ้นเป็นขุนนางผู้ใหญ่ในราชสำนักด้วยในเมืองจิ้นเสนาบดีสกุลเจ้าจึงเดินแทบชนกันตายมีเพียงเจ้าฉวนเท่านั้นที่ยังเป็นแค่ขุนนางบู๊ระดับปลายแถวซึ่งเจ้าฉวนก็เพียรพยายามไปตื้อเจ้าตุนพี่ชายให้แต่งตั้งเป็นขุนนางใหญ่บ้างแต่เจ้าตุนกลับตอบว่าตัวเจ้ายังมีความผิดที่ฆ่าจิ้นหลินกงข้าให้เจ้าไปเชิญจิ้นเฉินกงมาครองเมืองความผิดกับความชอบก็ลบล้างกันไปพอให้เว้นโทษตายแก่เจ้าได้แล้วยังจะมาหวังตำแหน่งขุนนางใหญ่อะไรอีกหลังจากนั้นเจ้าฉวนก็ยังมาตื้อบ่อยๆจนเจ้าตุนก็ปฏิเสธไปทุกครั้งวันหนึ่งเจ้าตุนเสร็จภารกิจจากการประชุมเช้าที่จวนเจ้าแคว้นเจ้าตุนได้เดินผ่านหออารักษ์ก็เกิดนึกอยากรู้จึงเข้าไปในหอเรียกอารักษ์ให้เอาพงศาวดารเมืองจิ้นมาให้อ่านตอนแรกๆเจ้าหน้าที่อารักษ์ไม่ยอมเพราะมีระเบียบว่าห้ามผู้ปกครองอ่านพงศาวดารเพื่อความเที่ยงตรงในการบันทึกแต่เจ้าตุนบอกว่าตนเป็นแค่ขุนนางไม่ใช่เจ้าแคว้นไม่เห็นจะผิดอะไรถ้าจะขออ่านเจ้าหน้าที่อารักษ์เถียงไม่ออกเลยต้องยอมเอาเอกสารมาให้เจ้าตุนอ่านพอเจ้าตุนอ่านมาถึงเรื่องของจิ้นหลินกงก็พบว่าพงศาวดารจารึกว่าจิ้นหลินกงตายเพราะถูกเจ้าตุนสังหารพออ่านถึงตรงนี้เจ้าตุนก็รู้สึกหนาวสะท้านไปถึงข้างในแต่กลับเหงื่อออกโทมกลายพอได้สติก็เรียกเจ้าหน้าที่อารักษ์มาไต่ถามว่าท่านบันทึกพงศาวดารแบบนี้จะแกล้งให้ร้ายข้าพเจ้าหรืออย่างไรการตายของจิ้นหลินกงเกี่ยวกับข้าพเจ้าตรงไหนตอนนั้นข้าพเจ้าหนีภัยหลบหนีไปยังเขาโซ่กังไม่ได้รู้เห็นเรื่องราวอะไรเลยเจ้าหน้าที่อารักษ์ก็คุกเข่าประสานมือตอบเจ้าตุนว่าที่ท่านกล่าวมาก็ไม่ผิด
แต่คนที่สังหารเจ้านายคนก่อนคือเจ้าสวนน้องชายของท่านและพอเจ้าสวนทำการสำเร็จแล้วก็ไปเชิญท่านกลับมานั่งเมืองท่านไม่ได้เอาผิดเจ้าสวนแถมยังชุบเลี้ยงเขาให้รับราชการอยู่เรื่องนี้ท่านคงปัดความรับผิดชอบว่าเป็นผู้บงการอยู่ข้างหลังไม่พ้นหรอกเจ้าตุลได้ฟังก็รู้สึกทุกข์ใจยิ่งนักจึงบอกอารักษ์ว่าเรื่องนี้ท่านช่วยแก้ไขข้อความในพงศาวดารได้หรือไม่พนักงานอารักษ์ก็ตอบว่าขอเสียงกัวตัดหัวข้าพเจ้าเอาไปแทนเถิดแล้วค่อยไปหาอารักษ์คนใหม่มาแก้ไขข้อความเจ้าตุลเห็นพนักงานอารักษ์รักษากฎระเบียบกว่าชีวิตก็จนใจไม่รู้จะทำประการใดจึงรีบกลับออกจากหอลักษ์ไปที่บ้านหลังจากนั้นจะกินจะนอนก็ไม่เป็นสุขหลายวันต่อมาเจ้าฉวนได้ยินข่าวว่าพี่ชายไม่ค่อยสบายจึงมาเยี่ยมที่บ้านหลังจากไต่ถามสารทุกข์สุขดิบแล้วเจ้าฉวนก็ตื้อพี่ชายอีกว่าพี่ใหญ่ข้าพเจ้าทำราชการมาหลายปีแล้วความก้าวหน้าก็สู้พี่น้องคนอื่นๆไม่ได้เมื่อไรท่านจะอวยยศให้ข้าได้เป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่เสียทีตอนนั้นเจ้าตุลก็ทุกข์ใจอยู่แล้วเห็นเจ้าฉวนตื้อไม่เลิกก็โมโหจึงลุกขึ้นชักกระบี่ปรีเข้าตัดคอเจ้าฉวนขาดกระเด็นพอเสร็จแล้วก็เอาหัวของเจ้าฉวนใส่กล่องห่อผ้าตรงเข้าวังเอาหัวของเจ้าฉวนไปมอบให้แก่จิ้นเฉิงกงแล้วกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่อบรมน้องชายปล่อยปละละเลยให้เขาก่อเรื่องประทุษร้ายจิ้นหลินกงจนถึงแก่ความตายมาบัดนี้ข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้วจึงตัดหัวของเจ้าฉวนมามอบให้แก่เจ้านายเพื่อขอลุแก่โทษจิ้นเฉินกงเห็นเจ้าตุลกระทำการเด็ดเดี่ยวไม่เห็นแก่ญาติพี่น้องก็ยิ่งทวีความนับถือจึงประทานรางวัลให้แก่เจ้าตุลและไม่เอาโทษครอบครัวของเจ้าฉวนที่กระทำการสังหารจิ้นหลินกงฝ่ายถูอันกูเห็นว่าจิ้นเฉินกงนั้นให้ความเชื่อถือเจ้าตุลมากแต่ซื่อจื่อจู้ลูกชายของจิ้นเฉินกงกลับหมั่นไส้สกุลเจ้าถูอันกูเห็นเป็นโอกาสที่จะล้างแค้นในอนาคตเขาจึงไปฝากตัวเป็นขุนนางของซื่อจื่อจู้ซึ่งสองคนนี้เข้าขากันได้ดีมากไม่ช้าถูอันกูก็กลายเป็นดั่งมือซ้ายของซื่อจื่อจู้ไปส่วนเจ้าตุลช่วยเหลือจิ้นเฉินกงครองเมืองต่อมาอีก5 ปีก่อนเขาจะป่วยตายในปีที่58ก่อนพุทธกาลตรงกับปีที่5ของราชวงศ์โจวติ้งอ๋องหลังจากเจ้าจุนตายน้องชายของเจ้าตุลที่ชื่อเจ้าขั้วก็ได้ขึ้นเป็นประมุขสกุลเจ้าแทนในปีต่อมาจิ้นเฉิงกงก็ป่วยตายบุตรชายของจิ้นเฉิงกงซื่อจื่อจู้จึงขึ้นครองเป็นเจ้าแคว้นจิ้นแทนภายหลังได้อารามนามว่าจิ้นจิงกงซึ่งการครองอำนาจของจิ้นจิงกงทำให้ถูอันกูกลับมาลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งและเป็นการเริ่มล้างหายนะของสกุลเจ้าที่กุมอำนาจบาดใหญ่ในแคว้นจิ้นมากว่า20 ปีมีสัจธรรมสามารถเดินไปทั่วโลกหากไร้สัจธรรมแม้ก้าวเล็กๆก็ทำไม่ได้